สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตนะครับบอทระบบจองคิวนะครับโฉมใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับมีการปรับอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็จะมีชีตเพิ่มเข้ามาทั้ง3ชีตนะครับชีตแรกก็จะเป็นชีตสำหรับการจองคิวนะครับชีตที่2นะครับจะเอาไว้เก็บข้อมูลนะครับยูเซอร์ชื่อแล้วก็เบอร์โทรนะครับเมื่อมีการจองคิวเข้ามาก็จะเก็บข้อมูลนี้ไว้นะครับชีตที่3นะครับก็จะให้แสดงเฟลกนะครับโดยจะดึงข้อมูลจากชีตไปแสดงเฟลกนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะครับสมมุติว่านะครับยูเซอร์ต้องการจะจองคิวนะครับแล้วก็ยังไม่มีข้อมูลอยู่ในฐานข้อมูลนี้นะครับผมก็จะลองจองคิวดูนะครับแตะไปที่จองคิวนะครับก็จะมีคำถามขึ้นมานะครับบอกว่าให้เราพิมพ์ชื่อและเบอร์โทรนะครับตามฟอร์แมตข้างล่างนี้นะครับโอเคนะครับแล้วก็แตะไปที่พิมพ์ข้อมูลนะครับผมก็จะพิมพ์อภิวัตรนะครับอภิวัตรจะมาจองคิวนะครับเสร็จแล้วนะครับก็โคลอนนะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับใส่เบอร์โทรเข้าไปนะครับเสร็จแล้วอภิวัตรก็ส่งข้อมูลเข้าไปครับเมื่อ User ส่งข้อมูลเข้าไปนะครับบอทก็จะทำการส่งเฟลกขึ้นมานะครับเพื่อให้นะครับกดจองคิวนะครับซึ่งขั้นตอนนี้นะครับก็จะมีการบันทึกข้อมูลอภิวัตรไว้เรียบร้อยนะครับชื่ออะไรเบอร์โทรอะไรนะครับเก็บไว้แล้วนะครับทีนี้นะครับเมื่ออภิวัตรต้องการอยากจะจองก็แตะไปที่จองคิวได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้มีคิวอยู่3คิวนะครับนี่อภิวัตรก็จะได้คิวที่4นะครับอภิวัตรได้คิวที่4เห็นไหมครับก็จะมีรายแจ้งเตือนขึ้นมานะครับมีรายแจ้งเตือนขึ้นมานะครับนี่มีผู้จองคิวที่4เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับตามนี้เลยนะครับเมื่ออภิวัตรได้คิวเสร็จนะครับปรากฏว่าติดธุระนะครับก็เลยนะครับยกเลิกนะครับเนี่ยเราเพิ่มนะครับออปชันนี้ขึ้นมาก็คือสามารถยกเลิกคิวที่จองได้ด้วยนะครับอภิวัตรก็เลยแตะยกเลิกคิวนะครับพอยกเลิกคิวเสร็จเห็นไหมครับระบบก็จะหายไปนะครับจากฐานข้อมูลเลยนะครับข้อมูลอภิวัตรก็จะหายไปเสร็จแล้วก็จะมีรายแจ้งเตือนบอกว่ามีคิว4เนี่ยนะครับยกเลิกคิวแล้วนะครับเราก็จะรู้ว่าคิวที่เหลือนะครับเพื่อไปเรียกนะครับแต่ข้อมูลอภิวัตรเนี้ยก็จะยังคงอยู่ในฐานข้อมูลนี้นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อคราวหน้านะครับอภิวัตรเปลี่ยนใจจะมาจองคิวใหม่นะครับในวันเดียวกันหรือวันหลังก็ตามนะครับอภิวัตรก็แค่แตะไปที่จองคิวนะครับทีนี้บอทก็ไม่ถามนะครับว่าให้กรอกชื่อให้กรอกเบอร์โทรอีกนะครับเพราะว่ามีการกรอกไว้เรียบร้อยแล้วในชีทที่2เก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็จองคิวได้เลยครับนี่แล้วก็จองคิวก็จะได้คิว4เนาะตอนนี้นี่ครับก็จะแจ้งว่าคุณจองคิวสำเร็จนะครับผมรายแจ้งเตือนนะครับอภิวัตรกลับมาจองคิวแล้วนะครับได้คิว4นะครับนี่คือระบบบอทจองคิวที่นะครับอัปเดตออปชันความสามารถเพิ่มเข้ามาอีกนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็เตรียมเข้าสู่เร็วๆวันนี้นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ